พี่ขอแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนว่าในการสอบเดี่ยวรอบแรกนี้มีเทรนนี3 คนสอบไม่ผ่านเกณฑ์เข้าไปสอบรอบที่ 2 นะครับพอพี่ไอบอกว่าจะมี3 คนที่จะไม่ได้ถูกเลือกเข้าไปพิชชิ่งผมก็คิดไว้แหละยังไงก็เป็นเราแน่ๆชัวร์ตอนนั้นแบบ1,000,000%งั้นเรามาเริ่มประกาศชื่อเทรนนีที่มีสิทธิ์เข้าพิชชิ่งในโพสิชันเมนโวคอลเป็นอันดับแรกนะครับในโพสิชันนี้มีผู้มีสิทธิ์เข้าชิงอยู่2 คนเท่านั้นครับไม่น่าจีซังจีซังไม่เขาเปิด2 คนนี้นะครับได้แก่จีซังครับโรคอปเปอร์ครับเมนวอลคอลจะหาคนที่มีสกิลร้องและเทคนิคการร้องระดับสูงนะครับสามารถขึ้นไฮโน้ตได้แข็งแรงร้องปากเปล่านะครับคอปเปอร์ครับในจักรวาลไว้ทิศทางยังมีมือของเธอคอยจับเอาไว้ให้ survive แค่ยังมีเธอมองให้สู้ไปก็จะไม่กลัวสิ่งไหนมันทำแบบดูง่ายมากเลยในจักรวาลไว้ทิศทางยังมีมือของเธอคอยจับเอาไว้ให้ survive แค่ยังมีเธอบอกให้สู้ไปก็จะไม่กลัวสิ่งไหนโหน้องดีจัดอ่ะก็แบบไม่รู้ว่าเราจะสู้เขาได้ไหมครับก็เชียร์จีซังเพราะว่าอยากให้แบบซังได้เมนโวคอลเหมือนตอนนั้นเป้ยไม่ได้สนิทกับทุกคนเวลาจีซังร้องเสร็จอะคนสนิทกับจีซังเยอะเขาก็จะแบบปรบมือให้กำลังใจเยอะแล้วแบบพอเป้ยร้องเสร็จก็มีบ้างแต่ก็น้อยกว่าเป้ยก็น้อยใจอะอยากฟังท่อนเมื่อกี้พร้อมกระเต้นค่ะในจักรวาลไว้ทิศทางยังมีมือของเธอคอยจับเอาไว้ให้ survive แค่ยังมีเธอบอกให้สู้ไปก็จะไม่กลัวสิ่งใดเหมือนได้เห็นแบบแสงสว่าง2 แสงแบบพยายามแบบเฉิดฉายครับพี่แล้วแบบผมแบบก็ได้แต่นั่งแบบว้าวรีแอคแบบไปตามเสียงที่เขาร้องอะไรเงี้ยแล้วมันสนุกมากๆเรื่องไม่ถูกว่าจะเลือกใครเฮ้ยเอาดีๆป้าตัดสินใจยากมากรีโวคอล1กับรีโวคอล2เนี่ยจริงๆก็คือเมมเบอร์ที่มีความสามารถในการร้องเพลงได้ไพเราะอาจจะเป็นคนที่ร้องเปิดเพลงหรือร้องท่อนเมโลดี้หลักซึ่งพอเพลงนี้มีทั้งลีด1และลีด2คือไม่ได้มีตำแหน่งไหนที่สำคัญไปกว่ากันแต่แค่รับผิดชอบท่อนเพลงคนละท่อนเทรนนีที่มีสิทธิ์เข้าพิชชิ่งใน position lead vocal 1ได้แก่อาโปครับพอหนูออกมาจากสอบเสร็จหนูร้องไห้เลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูทำพาร์ทร้องได้ไม่ดีพอชื่อมันประกาศว่าหนูมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าชิงตำแหน่ง lead vocal 1มันเกินฝันอ่ะมันทำให้หนูแบบมันฮีลใจได้ดีพีมัสุครับฮาร์ดครับขุนพลครับตกใจมากกว่ามั้งแบบว่าเฮ้ยเราอยู่โวคอลได้ด้วยอะไรเงี้ยเราเล็งแบบไม่แดนซ์ก็แบบเซนเตอร์อะไรเงี้ยครับ Let's break the limit down 1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่ยันขึ้นไปข้างบนที่มีดาว1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีความกลัวมาขวางทางงานของพี่ขุน energy ยังดรอปกว่าคนอื่นหน่อยๆโดนทั้งอโปทั้งพีมพุ่งแซงหมดเลยพี่พิมร้องท่อนเปิดเวอร์ส1ให้พี่หน่อยสิไม่มีเวลาไม่ต้องเผานะจับความฝันให้นานแล้วบินขึ้นฟ้านี่คือความจริงและมันมีความหมายโยถ้าไม่ได้ลองก็ไม่รู้มันเป็นยังไงก็ต้องไปมันรู้เทรนนีที่มีสิทธิ์เข้าพิชชิ่งใน position lead vocal 2ได้แก่จีซังครับภูทัชชัยครับคอปเปอร์ครับโอโบครับเตรียมตัวเดินทางจะพาเธอไปในแฟนตาซีพาเธอเดินทางข้ามกาแล็กซี่พุ่งไปให้ถึงดาวจะเป็นดังแอสโทรนอตเชื่อเพลิงนี้ใช้ไว้ energy Let's break the limit down 1 2 3 4 5 6 7 8 9
งานขึ้นไป come on to be down 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีความกลัวและความท้าทาย เนื่องจากฟังเคยฝึกซ้อมกับภูมาแต่ก่อนพอมาเห็นภูร้องเพลงตอนนี้ก็ตกใจครับที่แบบเล่นเสียงของภูก็เหมือนจะแบบหาช่องใหม่ได้ แล้วก็เหมือนจะสูงขึ้นได้อีกเรื่อยๆ เปอร์ก็จริงๆเชียร์ทั้งโอโบทั้งภูนะแต่ว่าถ้าถามว่าเชียร์ใครมากกว่าอยากให้ภูมา ซับวอลคอลจริงๆก็จะเป็นคนที่ร้องดีระดับหนึ่งสามารถฮาร์โมนีเสียงกับเพื่อนได้ค่อนข้างแม่นยำมีคนที่ประสาทหูดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรนจ์เสียงค่อนข้างซัพพอร์ตเพื่อนได้ดีเลย position sub vocal ครับใน position นี้ director จะพิจารณาจากคนที่ได้เข้า pitching ใน lead vocal 1 และ lead vocal 2 เพราะฉะนั้นเราไปกันต่อเลยครับเทรนนีที่มีสิทธิ์เข้า pitching ใน position rap เพชรครับพีมวสุครับคนต่อไปคืออลันไม่ต้องอลันคุณพลครับไม่ต่อไปมันอยู่เว้ยต่อไปมันอยู่แล้วและคนสุดท้ายอลันครับแรป1กับแรป2จริงๆไม่มีความต่างกันครับความต่างกันจะจริงอยู่แค่เรื่องพาร์ทของแรปเนี่ยจะมีความต่างกันเล็กน้อย1ท่อนจะค่อนข้างมีความคาแรคเตอร์ส่วน2เนี่ยจะเป็นท่อนที่มีภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะการที่เราจะเป็นแรปเปอร์ใช่ไหมเราต้องมีสำเนียงของเราอยากรู้ว่าแต่ละคนจะดีไซน์ออกมาเป็นของตัวเองยังไงติดเครื่องพร้อมที่ยานไปสุด This is my galaxy ไม่มีทางที่จะฉุดลุที่ gravity nothing can be me ผู้ชมมึงอุกกาบาตไม่มีทางที่จะหยุดกลับมาต้องอย่างนี้ติดเครื่องพร้อมนัทยานไปสุด This is my galaxy ไม่มีทางที่จะฉุดลุที่ gravity nothing can be me ผู้ชมมันอุกกาบาตไม่มีทางที่จะหยุดผมก็รู้สึกเป็นตัวเองมากเลยตอนแรกก็รู้สึกว่าผมได้ชัวร์ เขาบอกว่าเฮ้ยยูสามารถแรปสไตล์ของยูได้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกสนุกขึ้นมาอะไรเงี้ยคุ้มละที่แบบซ้อมมา7 วันนะฮะเทรนนีที่มีสิทธิ์เข้า pitching ใน position dance มีอยู่ทั้งหมด6 คนครับเฟรมครับอาโปครับเจครับคุณพลครับแน่นอนออโต้ครับและคนสุดท้าย next ครับ next ครับประกาศมาเรื่อยๆชื่อคนสุดท้ายก็เหลือพี่มินแหละแต่ว่าพอเป็นชื่อผมก็แบบตกใจมากเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ารายการค่อนข้างตั้งใจที่จะเอาประกาศชื่อผมเป็นคนสุดท้ายด้วยแน่ๆเหมือนแกล้งกันเลยฉันมีไว้โชนแค่มองขึ้นไปข้างบนร้อนแรงเหมือนไฟลุกโชนที่งานขึ้นไปข้างบนที่บีหัวใจฉันมีไว้โชนแค่มองขึ้นไปข้างบนร้อนแรงเหมือนไฟลุกโชนรู้สึกว่าเก่งเต้นเก่งแล้วผมก็หันไปคุยกับเขาเปอร์ว่าชาติไหนจะเต้นได้เท่านี้อะไรเงี้ยเปอร์ก็ยิ่งหนักเลยเปอร์ตอนนั้นเต้นไม่เป็นคือเปอร์เห็นแล้วเปอร์แบบว้าวเปอร์เลยหลังจากนั้นเรียกจานเฟรมเลยกลับมานั่งเปอร์จานเฟรมสอนเต้นหน่อยหนูไม่รู้น้องไปเอาแบตมาจากไหนนะแบตแต่นี่รุ่นไหนทำไมน้องถึงใส่เต็มได้ขนาดนั้นตึงอยู่แล้วคนนี้เป็นจิ๋วที่เต้นเก่งซึ่งค่อนข้างน่ากลัวอาจจะเป็นพี่ออโต้กับพี่เจหรือพี่อาโปกับพี่เจแต่ในใจเฟรมก็หวังว่าให้เป็นเฟรมกับพี่เจครับไปครับเราไปต่อกันที่ position สุดท้าย position center ผู้ที่มีสิทธิ์เข้า pitching จะถูกพิจารณาจากเทรนนีที่ได้เข้า pitching position ก่อนหน้านี้ทั้งหมด ทั้งหมดที่อยู่บนกระดานตอนนี้
มีสิทธิ์เป็นเซนเตอร์ พอหาทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะมาหาเซนเตอร์จากกลุ่มเหล่านี้เพราะจริงๆเซนเตอร์จะไม่ใช่ตำแหน่งที่แยกออกมาเป็นพิเศษแต่จริงเป็นคนที่ถูกคัดเลือกมาทั้งหมดนั่นแหละแล้วใครที่คาแรคเตอร์คาริสมาความสามารถรูปลักษณ์รวมถึงสกิลต่างๆสมควรเหมาะสมกับเพลงนี้นะ ดังนั้นตอนนี้มีเทรนนีที่ยังไม่ได้ถูกประกาศชื่อได้แก่มินครับมาร์คครับแมดด็อกครับพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผลการสอบเดี่ยวของน้องๆยังไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะเข้าไปพิชชิ่ง9 position สำคัญในเพลงธีมพอได้รู้ว่าพี่มินไม่ได้เข้าพิชชิ่งเลยก็รู้สึกเสียใจเบื้องหลังพี่มินทำงานหนักมากแล้วก็เจรู้สึกว่าพี่มินสมควรที่จะได้รับในตำแหน่งพิชชิ่งต่างๆด้วยแต่ว่าพอมันไม่ได้ก็รู้สึกตกใจหัวใจฉันมีวิจารณ์แค่มองขึ้นไปข้างบนไม่ได้เจอเลยนะ พี่สงสัยเรื่องการร้องเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะมินแบบทำดี รู้สึกโลกด้วยเพราะแบบมันไม่ค่อยสบาย 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีความกลัวมาขวางทางไหน มินเต้นเร็วกว่าเพลงไหม ตอนแรกคิดว่าพี่มาร์คหรือแมดด็อกควรจะได้พิชชิ่งแต่แบบพอไม่มีชื่อก็แบบแอบช็อกครับเพราะว่าสองคนนั้นก็เสียงสูงแล้วก็ร้องได้เหมือนกันอยากกับแมดด็อกด้วยเพราะว่าก็สนิทกันก็เสียใจที่แมดด็อกไม่ได้เข้าถ้ายันขึ้นไปข้างบนให้มีช่วยจะมีมาชนแค่มองขึ้นไปข้างบนก็ร้อนแรงเหมือนไฟลุกโชน ไม่รู้เป็นเหมือนฟังตัวเองไม่ออกครับมันไม่ค่อยชัด ท่อนแรปพอทิ้งเลยอ่ะ คือพอจำเนื้อไม่ได้มันก็ลวนไปหมด รู้สึกว่าเขาเคยร้องดีกว่านี้อ่ะ ไม่ดีแฮนเดิลอะไรไม่ได้เลยตัวอย่าง ในจักรวาลไรทิศทางยังมีมือของเธอ จริงๆ ต้องบอกก่อนว่าแอบผิดหวังหนึ่งในเทรนนีที่น่าจะต้องเข้าไปชิงก็คือมาร์คคาดหวังแล้วกันที่น่าจะต้องเข้าไปชิงในตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดนั่นคือการร้องอันนี้มันเหมือนแบบอีกโอกาสหนึ่งอะที่มาร์คจะได้แบบกลับไปแก้เรื่อง JYP ตอนนั้นแบบออกมามันก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เห็นแพชชั่นในตัวผมก็ไม่เห็นแพชชั่นในตัวเองเหมือนกันผมรู้สึกว่ารอบเนี้ยผมอยากลองอีกรอบหนึ่งและนี่นะครับผมคือบททดสอบในมิชชั่นที่ 1 โจทย์เพลงธีมซองตอนนี้นะฮะทีมดีเรคเตอร์ของเราได้เลือกเทรนนีที่เหมาะสมกับ9 position สำคัญในเพลง Limit Break เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับผมอยากจะมอบหน้าที่การประกาศผลให้กับพี่ยงโปรดิวเซอร์ของเราครับ ตอนนี้พร้อมฟังรายชื่อของคนที่จะได้เป็น9 position สำคัญหลักของเพลง Limit Break หรือยังครับ โดยเราจะเริ่มต้นจาก position หมายเลข 2 ก่อนก็คือ Main Vocal ในเรื่องคอปเปอร์หนูจะให้จีซังเขาแบบมีพลังกว่าแต่ว่าหนูรู้สึกว่าคอปเปอร์พาท่อนนั้นไปให้แบบโพสิทีฟได้มากกว่าก็เลยแบบลังเลนิดนึง Main Vocal ของเพลง Limit Break คือ Copper ครับตอนเข้ามาตอนเดือนแรกก็คิดว่าตัวเองอาจจะเป็นแบบตัวประกอบในรายการนี้แต่ว่าพอได้เป็น9 คนก็แบบก็คุ้มอยู่นะลำดับต่อไปก็คือ position หมายเลข 3 lead vocal 1 ได้แก่อโปครับเพราะว่าตอนนั้นโปร้องไห้โปไม่เคยดีใจกับอะไรขนาดนี้มาก่อน มันเหมือนกับว่าสิ่งที่โปพยายามมันผลลัพธ์มันออกมาดี แต่ว่าจะไม่ร้องแล้วนะ มันพิสูจน์แล้วว่าโปสามารถร้องเพลงได้ครับลำดับต่อไป lead vocal 2 ได้แก่จีซังครับจริงๆถ้าถามพี่อ่ะในบรรดาเด็กเทรนนี24 คนอ่ะเด็กที่ร้องเสียงสูงได้ก็จะมีคอปเปอร์มีจีซังก็มีภูอีก1 คน lead vocal 2 ของเพลงนี้ถูกระบุให้ต้องรับผิดชอบท่อนเพลงที่เป็นเสียงสูงพอกรรมการถกกันแล้วคิดว่าคอปเปอร์น่าจะเหมาะสมกับการเป็นเมน vocal ก็เสียดายจีซังส่วนตัวนะผมอยากได้ภูเป็น lead vocal มากกว่าแต่ว่าตอนเนี้ยหนูก็ไม่อยากยอมให้จีซังหลุดไปเลยจีซังไม่ควรเป็นซับโวคอลด้วยความสามารถของเขา position หมายเลข 5 ครับ
Sub Vocal ซึ่ง Director พิจารณาจากน้องๆที่เข้าพิชชิ่งใน Lead Vocal 1 และก็ Lead Vocal 2 นะครับ ซึ่งคนที่ถูกตัดสินให้ได้รับหน้าที่เป็น Sub Vocal ของเพลง Limit Break คือภูทัชชัยครับ สิ่งที่ว้าวมากๆก็คือว่าเราเห็นภูที่ปกติอาจจะไม่ได้ขึ้นมาเทียบเคียงกับคอปเปอร์หรือจีซังได้ขนาดนี้แต่วันนั้นเขาสู้ใจแบบนี้แหละที่เหมาะกับการที่จะมานำเสนอเพลง Limit Break ก็เลยเอาพี่ภูลงในตำแหน่งซับโวคอลแทนครับโพสิชันหมายเลข 6 ครับแรป1ได้แก่พีมวสุครับแรป2ได้แก่อลันครับ ท่อนที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับทีมมากกว่าก็คือท่อนที่เป็นเปิดของแรปอะค่ะซึ่งมันจะต้องอาศัยร้องที่แข็งแรงส่วนของอลันเนี่ยมันจะมีความแบบสวกซึ่งเขาชอบร้องแบบนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอลันน่าจะโฮท่อนนี้ได้ดีแล้วก็เลยลงตัวที่2คนนี้โพสิชันต่อไปคือแดน1ครับผู้ที่ได้รับหน้าที่ในการรับผิดชอบโพสิชันแดน1คือเฟรมครับอันเนี้ยต้องให้เขาหนาคนเขายังไม่ได้นะตำแหน่งเนี้ยเรื่องของแบบ position dance อะเฟรมแบบค่อนข้างทำได้เรียกว่าคำว่า perfect น้องๆรู้ใช่ไหมว่าน้องกำลังต้องรับผิดชอบหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในการเป็น9 position หลักแล้วน้องๆก็จะเห็นว่าจริงๆเพื่อนๆเทรนนีทุกคนก็ต่างแย่งชิงอยากได้บทบาทนี้เหมือนกันเมื่อคุณได้ไปแล้วต้องทำมันเต็มที่ครับแดน2ได้แก่หัวมันตื้อมากมันไม่กล้าหวังด้วยความที่เตรียมใจมาถ้ามันจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คงจะไม่ติดเพราะว่าผมก็เก่งไว้แล้วเหมือนกันว่าแบบใครจะติดแดน2เป็นการถกกันอยู่นานมากครับครูเจด้าก็จะรู้สึกว่าจริงๆถ้าจะวัดจากคนที่มี performance เต้นที่ดีสุดในวันนั้นครูเจคิดว่าคือเจแต่ว่าจะมีดีเรคเตอร์ที่รู้สึกว่าเขาเชียร์เน็กเพราะว่าสุดท้ายแล้วศิลปินคือคนที่จะต้องมีคาริสมาหรือมีคาแรคเตอร์ที่ดึงดูดให้คนสนใจและเขารู้สึกว่าเน็กมีสิ่งนั้นอยู่อันนี้คิดแบบไม่คิดอะไรเลยเนี่ยเพราะความรู้เจถึงเลือกคนนี้ครับแต่ว่าเจชอบคนนี้ คนนี้ใช่ไหมใช่โอ้ยเครียดแต่ว่ามันไม่จบแดน2ได้แก่เจณตอนนั้นที่มีเสียงที่มันแตกต่างกันมา2เสียงด้วยกันของดีเรคเตอร์เองบางเสียงที่บอกว่าเน็กโอเคนะแล้วมีบางเสียงที่บอกว่าเจเราดิสคัสกันอยู่นานมากจนสุดท้ายเราให้ครูเจด้าที่เป็น performance director เนี่ยตัดสินวันนี้คนนี้ก่อนก็คือวันนี้เจทำภาพรวมได้ดีเสียใจแต่ก็ต้องเห็นด้วยฮะ เจนะครับแดน2ครับอย่างแรกคือร้องไห้ดีใจมากมันสำคัญกับเจมากถึงแม้ว่ามันจะเป็นมิชชั่นหนึ่งแต่ว่าตำแหน่งนี้มันสำคัญมากๆเจรู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นวันที่เจรักในการเต้นเพิ่มมากขึ้นเลยแล้วก็มีไฟในการเต้นแบบเพิ่มมากๆโพสิชันสุดท้ายคือโพสิชันหมายเลข1เซนเตอร์ทีนี้ตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วดีเรคเตอร์ชอบใครอย่างที่บอกเราไม่ได้ถกกันเลยแต่ว่าพอตอนเลือกเซนเตอร์ก็บอกว่าถ้างั้นเราใช้มือจิ้มกันดูว่าใครเป็นเซนเตอร์1 2 3นี่มันเอกฉันท์นะมันคือพร้อมกันอ่ะมันจบแล้วอ่ะคิดว่าไม่ต้องแล้วผมก็รู้สึกอย่าง Position Center ของเพลง Limit Break ได้แก่ขุนพลครับไม่ได้อะยังไงก็ต้องเป็นเซนเตอร์ให้ได้เพราะแบบวันนั้นผมแบบทุ่มกับความที่อยากจะเป็นเซนเตอร์มากๆวันนั้นผมแบบโชว์ทุกอย่างที่อยากจะทำเอาจริงผมก็มั่นใจนะว่ายังไงก็ต้องได้แหละแต่แบบก็ไม่ได้อยากประมาทขนาดนั้นนะฮะแอบคิดมากด้วยว่าเผลอๆคนที่อยู่ข้างๆเราณตอนนั้นอาจจะได้ฮาร์ดอย่างเงี้ยฮาร์ดเขามีคาริสมาความเป็นแบบเซนเตอร์อยู่นะคือจริงๆฮาร์ดก็อยากเป็นเซนเตอร์แหละแต่ว่ารู้สึกว่าฮาร์ดยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ก่อนถึงแบบจะเป็นได้เซนเตอร์ขุนในวันนั้นมันพร้อมแล้วและนี่นะครับผมคือ9เทรนนีที่ผ่านบททดสอบในมิชชั่นที่1จนมาเป็น9 position หลักในเพลง Limit Break ครับขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง9คนด้วยนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมได้ยินเสียงพี่ยงแบบชัดที่สุดในโลกแล้วเหมือนแบบยกแบบภูเขาออกจากอกอะฮะแบบความเหนื่อยนั้นแบบมันหายไปด้วยคำที่ว่าเราได้เป็นเซนเตอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมแบบดีใจมากๆแบบมากๆเลยรู้สึกแบบคุ้มค่ากับความเหนื่อยทั้งหมดที่แบบผ่านมา
ดูไม่เป็นผู้นำเลย ไม่มีเวลาไม่ต้องเผานะ ผมว่าเขามีออร่านะพีมอะ